สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นการทำแลบครั้งสุดท้ายของวอร์มคือวอร์มนะคะได้รันการทดลองครั้งสุดท้ายนะคะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะแล้ววอร์มก็จะเก็บ Data จุดสุดท้ายนะคะในวันนี้นั่นเองนะถ้าใครเปิดโดนวิดีโอวอร์มครั้งแรกนะคะวอร์มเนี่ยเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลนะคะปีสุดท้ายแล้วนะคะประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะช่วงนี้นะคะวอร์มไม่ค่อยได้อัปโหลดวิดีโอนะคะเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่เดือนเท่านั้นนะที่วอร์มเรียนใกล้จะจบแล้วนะตอนนี้นะคะก็ประมาณใกล้ๆเที่ยงนะทุกคนเดี๋ยววอร์มจะต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วก็แต่งตัวนะคะเพื่อที่จะไปแลบนะเดี๋ยววอร์มจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าวันสุดท้ายของวอร์มเนี่ยเป็นยังไงนะห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่อยู่ข้างๆแลบนะคะส่วนใหญ่เนี่ยวอร์มจะมานั่งคอมพิวเตอร์ตรงนี้เลยนะเพราะว่าคือวอร์มเนี่ยขี้เกียจไปอีกตึกหนึ่งนะคะจริงๆแล้วออฟฟิศของวอร์มนะก่อนที่โควิดจะมานะคะคืออยู่ที่อีกตึกหนึ่งแต่ว่าช่วงที่วอร์มทำแลบนะคะวอร์มก็จะชอบมานั่งตรงนี้แทนนะคะแล้วก็ใช้คอมอันนี้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นคอมส่วนกลางนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้นะพูดง่ายๆนะคะที่ตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นที่ประจำของวอร์มก่อนที่วอร์มจะทำแลบนะคะเดี๋ยววอร์มจะดื่มกาแฟเติมพลังสักนิดนึงนะ Cheers นะคะสำหรับวันสุดท้ายวอร์มกะว่าหลังจากวันนี้นะคะวันสุดท้ายในการทำแลบเสร็จแล้วเนี่ยวอร์มจะไปทำเล็บนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนเวลาทำแลบเนี่ยเราจะต้องใส่ถุงมือใช่ไหมคือเล็บปลอมเนี่ยมันอาจจะทะลุถุงมือมาได้นะมันเริ่มกันเลยวอร์มนะคะจะกด reading อันสุดท้ายของวอร์มแล้วนะ1 2 3เย้ในที่สุดวันนี้ของเราก็มาถึงสักทีบ๊ายบายนะคะขอบคุณมากๆที่ให้วอร์มทำแลบได้ราบรื่นปลอดภัยนะแลบที่นี่ที่ร้าน Posh Nail นะคะอยู่ตรงถนน Clayton Street นะของนิวคาสเซิลนะคะคือราคาจะแพงนิดนึงนะคะแต่ว่าคือรายละเอียดเขาโอเคเลยนะวอร์มนะคะกะว่าจะทำสีนี้นะมาดูกันว่าเล็บตอนนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะกลับมาบ้านแล้วนะคะพร้อมกับเล็บสวยๆนี่สวยมากเลยทุกคนคิดว่าไงสวยไหมอยากบอกว่าทำออกมาสวยมากเลยนะคะทำได้ถูกใจมากเลยนะถ้าใครอยากจะลองติดตาม Instagram ของเขานะคะ Instagram ของเขามีชื่อว่า posh_newcastle นะคะคือวอร์มเนี่ยทำกับเขามาหลายครั้งแล้วแหละแล้ววอร์มก็ชอบฝีมือของเขามากเลยนะคะช่วงบ่ายนี้นะคะเดี๋ยววอร์มจะมานั่งเขียน thesis ของวอร์มต่อนะคะตอนนี้เนี่ยวอร์มกำลังเขียน literature review ใกล้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้ supervisor นะคะก็ประมาณ1 ทุ่มนะทุกคนคุณพ่อนะคะได้ทำอันนี้ให้วอร์มนะคะผัดมาม่าคือที่วอร์มกินผัดมาม่านะคะเพราะว่าวอร์มเนี่ยได้มาม่าจากเพื่อนมาเยอะมากเลยนะคะคือพอดีว่าเพื่อนเนี่ยเขาย้ายหอแล้วก็ไม่อยากเก็บเอาไว้นะเขาก็เลยยกให้วอร์มหมดเลยนะคะนี่นะคะคลังบะหมี่สำเร็จรูปทั้งหลายเส้นอันนี้ที่คุณพ่อใช้นะคะก็คือของอินโดมี่นะทุกคนวอร์มนะคะแอบใส่ศรีราชาซอสไปนิดนึงนะช่วงนี้เป็นไรไม่รู้นะคะชอบกินซอสศรีราชานะในวันนี้นะคะวอร์มทำงานได้รุ่ล่วงตามเป้าหมายนะวอร์มก็เลยขอให้รางวัลตัวเองอีกอันหนึ่งนะคะก็คือช็อกโกแลตบราวนี่นะของแบรนด์ที่ชื่อว่ากุยนะคะมันจะเป็นบราวนี่อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่ข้างบนนะวอร์มนะคะจะกินกับชามะตูมนะคะแบรนด์นี้อุ่นกินง่ายด้วยนะแค่30 วิเท่านั้นก็กินได้แล้วนะมันจะคล้ายๆแบบช็อกโกแลตพุดดิ้งดีว่าเมื่อกี้วอร์มไปอาบน้ำมานะคะแล้วเดี๋ยวจะมา
ทำงานต่อคือวอมเนี่ยอยากจะใส่เซกชันเพิ่มลงไปนิดนึงนะวอมเนี่ยตัดสินใจที่จะใส่บางเซกชันลงไปนิดนึงนะคะที่วอมเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเขียนตอนแรกนะคือพอตอนดูไปดูมาตอนแรกนะคือมันเหมือนมีความรู้สึกว่ามีอะไรขาดหายไปนะคะเหมือนไม่ได้รวมทุกอย่างมาเข้ากันนะคะคืนนี้นะคะอาจจะยาวนานกว่าที่คิดหวังว่าทุกคนจะชอบบล็อกนี้กันนะคะคือที่วอมทำบล็อกนี้เนี่ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นมายสโตนอย่างหนึ่งนะในการเรียนปอเอกเนี่ยแล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่ปิดแลบนะคะพอตอนเวลาวันที่ปิดแลบเนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายกภูเขาออกจากอกอะแล้ววอมก็อยากจะแชร์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการให้ความหวังแล้วก็ให้กำลังใจกับเราลึกๆนะกับตัวเองอะนะว่าเนี่ยเราใกล้จะจบปริญญาเอกแล้วนะถ้าใครอยากติดตามวอร์มอีกนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย